ว่าดี คุณเห็นป่ะน่ะเสื้อมึงอ่ะไปเอามาทำไปตุ๊บคุณ ตากอยู่แป๊บเดียวลงมาแล้ว เดี๋ยวก็แห้งนะตากนู่นตากไว้ต้องเต็นท์สีฟ้าๆนู่นน่ะใครสิ มาโอ้โหปลาลวกหน่อยก็ได้มั้งเนี่ย ลองเดิม เสียวไส้ อ้าวต้องไปไหนอ่ะ ของจมน้ำคุณสอง ใส่ชูชีพให้หน่อย เดี๋ยวสองจมน้ำมันสอง